กรุงเทพมหานครเมืองหลวงของแดนสยามเมืองยิ้มเมืองที่ไม่เคยหยุดนิ่งเมืองแห่งความศิวิไลความฝันของเราหลายคนเริ่มต้นจากที่นี่และก็จบลงที่นี่เช่นกันเราเองก็มีความฝันเราเชื่อว่าวันหนึ่งกรุงเทพของเราจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเชื่อว่าการเอาเงินเข้ากระเป๋าตัวเองการโกงเงินทอนคอร์รัปชันจะต้องจางหายไปเราเชื่อว่าทุกคนจะได้รับสวัสดิการที่เท่าเทียมมีสุขภาวะที่ดีทั้งร่างกายจิตใจสังคมสิ่งแวดล้อมและปัญญาเราไม่ใช่ใครที่ไหนเราอยู่ด้วยกันมานานเกือบ7ทศวรรษเราเป็นอิสระเราไม่เคยต้องการการสนับสนุนจากพรรคการเมืองโดยเฉพาะในการเมืองท้องถิ่นหรือกลุ่มนายทุนที่หวังเพียงผลประโยชน์ส่วนตนเพราะเราเข้าใจในปัญหาเราเข้าใจในความทุกข์ยากเราเข้าใจในความลำบากที่จะใช้ชีวิตเพียงเพื่อให้อยู่รอดไปวันๆในเมืองกรุงทั้งคนพื้นเพกรุงเทพและคนหนุ่มสาวลุงป้าน้าอาที่มาจากจังหวัดต่างๆก็ล้วนเป็นสมาชิกในครอบครัวของเรายังมีคนในครอบครัวอีกมากที่ต้องการความช่วยเหลือถ้าคุณยายไม่มีเงินกินข้าวหรือเลี้ยงหลานเราไม่เคยนิ่งเราไม่เคยหยุดเราจะทำไม่เพียงแค่เข้าใจเราเคยทำมาแล้วปกป้องการทุจริตงบยา 1,400 ล้านที่ประชาชนคนธรรมดาทำให้รัฐมนตรีติดคุกถูกยึดทรัพย์เป็นคนแรกในประวัติศาสตร์การเมืองไทยก็ทำมาแล้วหยุดการแปรรูปกฟผ.กว่า 3.4 ล้านล้านก็ทำมาแล้วรวมถึงการได้รับเลือกเป็นสว.กรุงเทพถึง2ครั้งเรามีวันนี้ได้เพราะครอบครัวนี้มอบสิ่งที่พิเศษให้กับเราและถึงเวลาที่เราจะมอบสิ่งที่เราได้รับกลับคืนสู่ครอบครัวถึงเวลาที่เราจะหยิบยื่นโอกาสและความฝันให้กับครอบครัวของเราถึงเวลาที่เราจะช่วยกันช่วยกันทำให้ความเชื่อและความฝันกลายเป็นจริงไม่ใช่เพียงวาทกรรมที่พูดแล้วทำไม่ได้เพราะเราเชื่อว่าข้างนอกนั้นมีครอบครัวของเราที่พร้อมจะเสียสละความสะดวกสบายของตนเพื่อขับเคลื่อนเมืองกรุงของเราไปข้างหน้าอย่างยั่งยืนโปร่งใสและเปิดโอกาสให้สมาชิกในครอบครัวเข้ามามีส่วนร่วมเพื่อความสุขของพวกเราเพื่อรอยยิ้มของประชาชนเพราะเราเชื่อว่ากรุงเทพไม่ใช่สถานที่ไม่ได้เป็นแค่เมืองหลวงไม่ใช่ดินแดนแห่งการโกงกินไม่ใช่บริษัทแสวงหากำไรและไม่ใช่พื้นที่ตักตวงผลประโยชน์แต่กรุงเทพคือพวกเราทุกคน